함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 출애굽기, 출애굽기 함께 찾겠습니다. เราจะเปิดดูในอพยพค่ะ 출애굽기 15장 19절 말씀입니다. อพยพบทที่15ข้อที่19ค่ะ 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ เพราะเมื่อกองม้าของฟาโรห์กับรถรบและพลม้าของท่านลงไปในทะเล พระยาเวห์ก็ทรงให้น้ำทะเลไหลกลับมาท่วมเสีย แต่ชนชาติอิสราเอลเดินไปบนดินแห้งกลางทะเลนั้น 우리는 지난 시간 하나님께서 이스라엘 백성들을 애굽에서 건져내셔서 홍해 바다를 건너는 내용을 함께 배웠습니다. เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้กันไปว่าพระเจ้านะคะทรงนำชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์แล้วก็ทรงช่วยให้ชาวอิสราเอลนะคะข้ามทะเลแดงไปได้ค่ะ 하나님의 구원하심 그리고 하나님의 인도하심으로 애굽의 파라오를 피해서 홍해 바다를 건넌 이스라엘 백성들은 크게 기뻐하고 하나님께 감사했습니다. ชาวอิสราเอลที่ข้ามทะเลแดงเพื่อหนีจากฟาโรห์แห่งอียิปต์นะคะมาได้ด้วยความรอดและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าต่างชื่นชมยินดีอย่างยิ่งและขอบคุณพระเจ้าค่ะ 이 이스라엘 백성들은 홍해 바다를 건너고 그리고 애굽의 군대들은 그 바다에 모두 빠져 죽었다는 것을 우리는 지난 시간 함께 살펴보았습니다. เมื่อครั้งที่แล้วนะคะเราได้รู้ว่าชาวอิสราเอลอะค่ะข้ามทะเลแดงมาได้ทั้งหมดแต่ว่าพลทหารของชาวอียิปต์อะค่ะตกน้ำตายทั้งหมดค่ะ 그리고 지금도 그 홍해 바다에 가면 그 파라오가 탔던 병거의 바퀴들, 그 홍해 바다를 건넌 증거들이 그대로 남아 있다는 것을 우리는 지난 시간 살펴보았습니다. แล้วก็เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะเราก็พิจารณาดูแล้วค่ะว่าร่องรอยที่เป็นไม่ว่าจะเป็นล้อรถหรือว่ารถรบนะคะก็ยังหลงเหลืออยู่ใต้ทะเลค่ะ 이스라엘 백성들이 얼마나 기뻤을까요? ชาวอิสราเอลจะรู้สึกชื่นชมยินดีแค่ไหนคะ 이 모세의 누나 미리암은요, 손에 소고를 잡고 그리고 모든 여자들과 함께 나와서 하나님 앞에 춤추었습니다. คือมิเรียมนะคะผู้ทรงเผยพระวจนะนะคะก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าจับมือกันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าค่ะ 그리고 이 홍해 바다를 건넌 이스라엘 백성들은 계속해서 광야길을 걸어가게 됩니다. และชาวอิสราเอลนะคะที่ข้ามทะเลแดงมาแล้ว แต่ก็ยังคงเดินไปตามเส้นทางในถิ่นทุรกันดารค่ะ 그들이 이제 신광야, 이 신광야를 만나게 되었습니다. และชาวอิสราเอลนะคะก็มาถึงถิ่นทุรกันดารชื่อว่าสินค่ะ 여러분, 이 이스라엘 백성들이 이 갔던 그 광야길은 어떤 곳입니까? คือถิ่นทุรกันดารที่ชาวอิสราเอลเดินทางอะค่ะคิดว่าเป็นสถานที่แบบไหนคะ 여러분, 여기 가서 뭐 먹을 게 있을까요? ถ้าไปที่เนี่ยค่ะจะมีอะไรให้กินไหมคะ 여러분, 이 나무도 없고 이 물도 없고 아무것도 없습니다. ต้นไม้ก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ 여러분, 낮에는요, 햇볕이 얼마나 센지 너무너무 뜨거운 곳입니다. ในตอนกลางวันนะคะก็ร้อนมากร้อนจนแสบผิวค่ะ 밤에는 아무것도 없어서요, 너무너무 추운 곳이 바로 광야예요. ตอนกลางคืนก็หนาวมากนะคะเป็นถิ่นทุรกันดารสถานที่เป็นแบบนี้ค่ะ 여러분들 정갈 좋아하세요? 전갈 좋아하세요? 아니면 뱀 좋아하세요? ทุกคนชอบงูหรือว่าแมงป่องไหมคะ 좋아하는 분이 한 분 계시네요. มีหนึ่งคนชอบค่ะ 그런데요, 많은 분들은 이 뱀, 전갈이 참 무섭죠. 독이 있잖아요. แต่ว่าก็มีหลายคนนะคะที่กลัวสัตว์เหล่านี้เพราะว่ามันมีพิษใช่ไหมคะ 그래서 이 독을 가진 뱀, 독을 가진 정갈이 있는 곳은 너무너무 위험한 곳입니다. สถานที่ที่มีทั้งงูแล้วก็มีแมงป่องอะค่ะเป็นสถานที่ที่มันอันตรายมากค่ะ 여기는 바나나도 없어요. ที่นี่นะคะกล้วยก็ไม่มีค่ะ 여러분, 여기는 말라꺼도 없고 그리고 마프라우도 없습니다. มะละกอก็ไม่มีมะพร้าวก็ไม่มีค่ะ 여기는요, 하나님의 도움이 없으면 결코 살아갈 수 없는 곳입니다. สถานที่นี้นะคะถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะก็เป็นสถานที่ที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ค่ะ 바로 광야는 하나님의 도움 없이는 결코 통과할 수 없는 땅, 그 땅을 바로 광야라고 합니다. ถิ่นทุรกันดารนะคะเป็นดินแดนที่ไม่สามารถผ่านพ้นไปได้หากไม่มีความช่วยเหลือจากพระเจ้าค่ะ 하나님께서는 이 광야에서
뜨거운 햇볕을 피할 수 있도록 낮에는 구름 기둥으로 그리고 추운 밤에는 불 기둥으로 이스라엘 백성들을 보호하여 주시고 또 인도해 주셨습니다. ในตอนกลางวันนะคะพระเจ้าได้ทรงช่วยให้ชาวอิสราเอลหายร้อนจากเสาเมฆและในตอนกลางคืนนะคะทรงช่วยให้ชาวอิสราเอลหายจากความหนาวด้วยเสาเพลิงค่ะ 먹을 것이 없고 마실 것이 없어서 하나님께서 먹을 것과 마실 것을 이스라엘 백성들에게 주셨습니다. และพระองค์นะคะทรงประทานอาหารและน้ำดื่มแก่พวกเขาในถิ่นทุรกันดารซึ่งเป็นที่ที่หาอาหารและน้ำดื่มได้ยากค่ะ 이 엘림에는요, 물샘 12이 있었고 또 이곳에는 종려 70 나무가 70주가 있었습니다. ที่เอลิมนะคะมีบ่อน้ำพุถึง12บ่อและมีต้นอินทผลัม70ต้นค่ะ 아무것도 마실 것도 먹을 것도 없는 그 광야에서 하나님께서는 이스라엘 백성들에게 마실 물을 주신 거예요. คือสถานที่ที่ไม่มีอะไรให้กินนะคะแต่ว่าพระเจ้าทรงประทานทั้งน้ำดื่มและของกินที่สามารถทานได้นะคะให้แก่ชาวอิสราเอลค่ะ 그리고 또 다른 곳 르비딤에서는요, 이 바위에서 바위를 깨쳐서 그곳에서 물이 나오게 해서 백성들이 마시게 해 주셨습니다. และที่เรฟิดิมนะคะเมื่อตีไปที่ศิลานะคะน้ำก็จะไหลออกมาให้ประชาชนชาวอิสราเอลดื่มค่ะ 먹을 것이 없는 그 광야에서 하나님께서는 만나를 내려 주셨어요. ถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีอะไรจะกินนะคะพระองค์ได้ทรงประทานมานาให้แก่พวกเขาค่ะ 제가 시편 105편 40절을 읽어드리겠습니다. อาจารย์นะคะจะอ่านในสดุดีบทที่105ข้อที่40ให้ค่ะ 그들이 구한즉 이스라엘 백성들이죠. 이스라엘 백성들이 구한즉 메추라기로 오게 하시며 또 하늘 양식으로 그들을 만족해 하셨도다. เขาทั้งหลายร้องขอเขาทั้งหลายนะคะคือชาวอิสราเอลนะคะร้องขอแล้วพระองค์ทรงนำนกพุ่มมาและทรงให้พวกเขาอิ่มด้วยอาหารจากฟ้า 여러분 이스라엘 백성들이요. 이 밤에는 고기를 먹을 수 있도록 메추라기를 보내주시고 아침에는요. 이 만나를 주셔서 먹고 살 수 있도록 해주신 겁니다. ในตอนกลางคืนนะคะพระเจ้านะคะได้ทรงนำนกพุ่มมาให้ชาวอิสราเอลได้กินอิ่มเป็นอาหารจากฟ้าค่ะ 여러분 이스라엘 백성들이 이 광야에서 혹시 몇 년 동안 있었는지 혹시 알고 계신가요? มีใครรู้ไหมคะว่าชาวอิสราเอลอะค่ะอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารกี่ปี 40년입니다. 40ปีค่ะ 이 40년 동안 하나님께서 아무것도 없는 그 광야에서 살 수 있도록 이스라엘 백성들을 지켜주시고 인도해 주신 거예요. คือถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีอะไรจะกินเลยค่ะพระเจ้านะคะทรงปกป้องและทรงนำให้ชาวอิสราเอลอะค่ะอาศัยอยู่ได้จนถึง40ปีค่ะ 여러분 우리가 살아가는 이 세상도 광야 같지요. ทุกคนคะโลกของเราตอนนี้ค่ะก็บางทีก็คล้ายๆกับถิ่นทุรกันดารใช่ไหมคะ 이 세상을 바라보면 너무나 힘든 곳입니다. 하나님 없이 살기는 너무너무 어려운 곳이에요. คือบนโลกนี้ค่ะถ้าไม่มีพระเจ้านะคะก็จะเป็นชีวิตที่ยากลำบากและใช้ชีวิตได้อย่างยากค่ะ 이 세상 어떻게 나가서 살까 생각하면은요. 너무 어렵습니다. 이 사람들도 너무 무섭죠? 이 속이고 뺏어가고 이 세상은 광야 같은 너무나 무서운 곳입니다. คือเราก็มีความคิดค่ะว่าจะออกไปใช้ในโลกใบนี้ได้อย่างไร มันมีทั้งการหลอกลวงมีทั้งการปล้นชิงทรัพย์กันนะคะ 그런데 하나님께서는 그 광야에 홀로 두신 것이 아니라 낮과 밤으로 그리고 먹을 것과 마실 것으로 함께 해주시는 거예요. พระเจ้านะคะทรงไม่ได้ทอดทิ้งชาวอิสราเอลและทรงสถิตอยู่กับชาวอิสราเอลทั้งกลางคืนและกลางวันและทรงประทานของกินให้แก่ชาวอิสราเอลด้วยค่ะ 여러분, 이 만나 그리고 이 메추라기 이것은 무엇을 의미하는 걸까요? ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนกพุ่มหรือว่ามานาค่ะ มีเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงอะไรคะ 첫 번째, 이 만나는 그리고 메추라기는요. 첫 번째 바로 말씀을 의미합니다. มานานะคะ อย่างแรกเลยคือเป็นสัญลักษณ์ของพระวจนะค่ะ 자, 따라합니다. พุทธะนะคะ 말씀, พระวจนะ 말씀. พระวจนะ 자, 우리 마태복음 4장 4절 말씀입니다. มัทธิวบทที่4ข้อ4ค่ะ
마태복음 4장 4절입니다. มัทธิวบทที่4ข้อที่4ค่ะ 마태복음 4장 4절 같이 읽겠습니다. มัทธิวบทที่4มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์มาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า 자, 예수께서 대답한 อาหารที่เราให้เราทานก็คือพระวจนะค่ะ 여러분, 이 하나님께서는요, 사람을 창조하시고 그리고 풍성한 먹을 것을 주셨죠. ก็นะคะพระเจ้านะคะทรงสร้างเราและทรงประทานของกินให้เรามากมายค่ะ 하나님께서는 씨 맺는 모든 채소와 씨 가진 열매 맺는 모든 나무를 이 사람에게요, 먹을 것으로 주셨습니다. พระเจ้านะคะทรงประทานธัญพืชที่มีเมล็ดทุกชนิด ซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดิน และต้นไม้ผลทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันให้แก่พวกเราค่ะ 그리고요, 또 사람에게 이 고기도 먹을 수 있도록 노아의 홍수, 노아의 물심판 이후에 고기도 먹도록 하셨습니다. และหลังจากน้ำท่วมในสมัยโนอาห์นะคะ พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้กินสัตว์ได้ด้วยค่ะ 근데 사람은 이렇게 과일 먹고 야채 먹고 그리고 밥 먹고 이런 육신만 있는 것이 아니고 사람에게는 영혼이 있죠. คือแต่ว่ามนุษย์เราอะค่ะไม่ได้กินแค่ผลไม้ผักหรือว่าเนื้อเท่านั้น แต่เรายังมีจิตวิญญาณด้วยใช่ไหมคะ 그래서요, 이 육신은 밥을 잘 먹어야 튼튼한 것처럼 이 사람의 영혼은 하나님의 말씀을 잘 먹어야 이 튼튼할 수 있는 겁니다. เช่นเดียวกับที่ร่างกายมนุษย์นะคะ ต้องการอาหารเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พระเจ้าก็ประทานอาหารที่จำเป็นแก่จิตวิญญาณด้วยเช่นกันค่ะ 그래서요, 이 그리스도인들은 이스라엘 백성들이 광야에서 하나님이 주신 만나를 잘 먹은 것처럼 이제 우리의 남은 삶, 이 땅에서 살아가는 동안 하나님의 말씀을 잘 들어야 그래야 아주 건강하게 살아갈 수 있는 겁니다. เช่นเดียวกับที่ชาวอิสราเอลนะคะ กินมานาจากสวรรค์และอยู่รอดมาได้ เรานะคะที่ดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในสมัยนี้ก็ต้องกินพระวจนะเพื่อให้จิตวิญญาณดำรงอยู่ได้ค่ะ 여러분, 육신의 음식은 어떻게 먹습니까? เพื่อนคะในด้านร่างกายเราอะค่ะ เรากินอาหารเข้าไปยังไงเลยค่ะ 뭘로 먹어요? กินด้วยอะไรคะ 입으로 먹죠. กินด้วยปากค่ะ 그런데 하나님의 말씀은 무엇으로 먹습니까? แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าค่ะ กินด้วยอะไรคะ 눈으로 하나님의 말씀을 보고 눈으로 보고 읽어서 하나님의 말씀을 먹는 거예요. คือการกินพระวจนะของพระเจ้านะคะ คือตานะคะ เห็นแล้วก็อ่านพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님의 말씀을 귀로 들어서 하나님의 말씀을 귀로 들어서 하나님의 말씀을 먹는 겁니다. และการฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยหูนะคะ นั่นก็ถือกับว่าเป็นการกินพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 여러분, 우리 육신의 음식 밥 먹을 때 조는 사람은 없죠? 우리 밥 먹을 때 식사 시간에 잠자면서 먹는 사람 있나요? ทุกคนคะมีใครกินข้าวไปด้วยหลับไปด้วยไหมคะ 예, 아무리 졸린 사람들도 하루 종일 피곤하다가도 밥 먹을 때만 되면 와! 이렇게 이 소리 지르고 기뻐하면서 이 밥 먹는 사람을 저는 본 적이 있습니다. คืออาจารย์เคยเห็นนะคะ คนที่แบบว่าอ่อนเพลียแล้วก็ง่วงมาทั้งวันนะคะ แต่พอถึงเวลากินข้าวนะคะ ก็สดใสขึ้นมาค่ะ 여기도 그런 분 계시죠? ตรงนี้มีคนแบบนั้นอยู่ใช่ไหมคะ 자신을 가르쳐야지 이 남한테 손가락질하면 안 됩니다. ต้องมองดูที่ตัวเองนะคะ อย่าชี้นิ้วให้คนอื่นค่ะ 그런데요, 이 육신의 밥을 먹을 때도 그렇게 기쁘게 먹는데 영혼의 밥을 먹을 때는 얼마나 더 기쁘게 이 밥을 먹어야겠어요? 말씀을 먹어야겠습니까? ในทางด้านร่างกายอะค่ะ ตอนเรากินอาหารนะคะ เรายังมีความสุขขนาดนั้น ในตอนที่เรากินอาหารในทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เราจะต้องตั้งใจฟังพระวจนะมากแค่ไหนคะ 여러분, 이 밥 먹을 때 졸면 안 돼요. ก็คะในตอนกินข้าวอะค่ะ จะง่วงไม่ได้ใช่ไหมคะ 하나님의 말씀 들을 때 졸면 안 됩니다. ในตอนที่ฟังพระวจนะของพระเจ้ากินพระวจนะของพระเจ้าก็ง่วงไม่ได้ค่ะ 하나님의 말씀은 하나님이 만들어주신 눈으로 보고 하나님이 만들어주신 귀로 듣고 하나님이 주신 마음으로 묵상해서 하나님의 말씀을 먹을 수 있는 거예요. การจะกินอาหารฝ่ายจิตวิญญาณและพระวจนะของพระเจ้าได้นะคะ ก็คือต้องเห็นต้องได้ยินต้องใคร่ครวญค่ะ
여러분, 우리는 어떻게 하나님의 자녀가 되었습니까? 어떻게 구원받아 하나님의 자녀가 되었습니까? ทุกคนคะแล้วเรากลายเป็นบุตรของพระเจ้าและเราได้รับความรอดได้อย่างไรคะ 우리는 하나님의 말씀인 성경을 보고 믿어서 하나님의 자녀가 되었죠. เราดูพระวจนะพระคัมภีร์เราเชื่อเราถึงได้กลายเป็นบุตรของพระเจ้าใช่ไหมคะ 우리가 이 하나님의 자녀가 된 것처럼 이제 하나님의 자녀답게 살아가기 위해서는 바로 성화를 이루기 위해서는 또한 하나님의 말씀인 성경, 이 성경을 잘 먹어야 보고 들어야 이 우리가 더욱더 예수님을 닮아갈 수 있는 거예요. ถ้าเราอยากจะดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นคริสเตียนและอยากให้ความรอดในการดำเนินชีวิตสำเร็จผล และอยากที่จะเหมือนพระเยซูมากยิ่งขึ้น เราต้องกินพระวจนะเป็นอย่างดีค่ะ 어떤 사람들은 보면요, 오랫동안 교회를 다녔는데 아직 하나님을 못 믿는 사람들이 있습니다. คือมีบางคนนะคะที่เข้าโบสถ์มานานมาก แต่ว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ 왜 못 믿을까요? ทำไมถึงไม่เชื่อคะ 교회는 나갔는데 성경을 읽고 성경을 공부한 적이 없기 때문입니다. ไปโบสถ์นะคะ แต่ไม่เคยศึกษาพระคัมภีร์ไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ค่ะ 여러분, 왜 교회를 오래 다녔는데도 그 삶의 모습이 세상 사람들하고 똑같을까요? 그냥 교회만 다닐 뿐이지 믿지 않는 사람하고 전혀 구별되지 않는 그런 삶을 살아가는 사람이 있다면 성경을 읽지 않기 때문입니다. คือทุกคนลองคิดดูค่ะว่าไปโบสถ์ตั้งนานแล้ว แต่ทำไมยังใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั้งโลกอยู่ เป็นถ้ามีคนแบบนั้นนะคะ แสดงว่าเขาไม่เคยศึกษาพระคัมภีร์ค่ะ 여러분 그런 고민 해본 적 없으세요? ทุกคนเคยคิดกังวลหรือว่ากุ้มใจเรื่องแบบนี้ไหมคะ 나는 교회를 왜 오랫동안 다녔는데 성경이 안 믿어지는 걸까? คือฉันก็เข้าโบสถ์มาตั้งนานแล้ว แต่ทำไมถึงยังไม่รู้สึกเชื่อในพระคัมภีร์ 나는 교회를 오래 다녔는데 왜 나는 하나님의 자녀답게 살아가지 못하는 걸까? เข้าโบสถ์มาก็ตั้งนานแล้ว แต่ทำไมรู้สึกว่ายังใช้ชีวิตไม่สมกับเป็นบุตรของพระเจ้าเลย 성경을 보지 않기 때문에 그래요. เพราะว่าไม่ดูพระคัมภีร์ค่ะ 성경을 보지 않으면 하나님의 자녀가 될 수도 없고 성경을 보지 않으면 하나님의 자녀답게 살아갈 수도 없는 겁니다. ถ้าไม่ดูพระคัมภีร์นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเป็นลูกของพระเจ้าได้ และถ้าไม่ดูพระคัมภีร์ก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นบุตรของพระเจ้าได้ค่ะ 자, 이 성경을 어떻게 읽어야 될까요? ทุกคนคะแล้วพระคัมภีร์ค่ะ เราต้องอ่านอย่างไรคะ 자, 첫 번째는요. 영혼은 오직 말씀에서 힘을 얻는다. 그런 것을 기억해야 됩니다. เราต้องจำไว้นะคะว่าจิตวิญญาณสามารถรับกำลังได้จากพระวจนะเท่านั้นค่ะ 이 육신은 음식을 먹어야 건강한 것처럼 이 믿음, 우리 영혼의 믿음은 말씀을 먹어야 힘을 얻을 수 있는 거예요. เช่นเดียวกับที่เราต้องกินอาหารใช่ไหมคะ ร่างกายเราถึงจะมีกำลัง จิตวิญญาณเราจะมีกำลังได้ เราต้องกินพระวจนะค่ะ 시편 19편 7절 말씀입니다. สดุดีบทที่19ข้อที่7ค่ะ 여호와의 율법은 완전하여 영혼을 소성케 하고 ธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ดีพร้อม 여러분 하나님의 말씀은 완전하기 때문에 우리가 읽으면 그 영혼이 소성케 된다, 힘을 얻게 되는 겁니다. เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านะคะ ดีพร้อมเมื่อเราอ่านนะคะ เราก็สามารถที่จะได้รับกำลังจากพระวจนะของพระเจ้าได้ค่ะ 내 믿음이 흔들립니까? 내 믿음이 자꾸 믿었다 안 믿었다 너무 약하고 믿음이 흔들립니까? ความเชื่อของเราอะค่ะกำลังสั่นคลอนอยู่หรือเปล่าคะรู้สึกว่าเดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อ 말씀을 보지 않아서 그래요. เป็นเพราะว่าไม่ดูพระวจนะก็เลยเป็นแบบนั้นค่ะ 하지만 여호와의 율법은 완전하기 때문에 영혼을 소성케 한다. 이 힘있게 해주는 겁니다. มีบอกไว้นะคะว่าธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ดีพร้อมจะสามารถพระวจนะนะคะจะสามารถเติมเรี่ยวแรงให้แก่เราได้ค่ะ 두 번째는요. 일생 동안 먹어야 됩니다. ประการที่สองนะคะ ต้องกินตลอดทั้งชีวิตค่ะ 우리 밥 일생 동안 먹죠? เรานะคะกินข้าวมาทั้งชีวิตใช่ไหมคะ 밥 안 먹는 날 있어요? มีวันไหนที่ไม่ได้กินข้าวไหมคะ 없지요? ไม่มีใช่ไหมคะ 만약에 있다면 다이어트 하려고 ถ้า
ถ้ามีก็คือหมายถึงไดเอทใช่ไหมคะ 그런데 그 다음날 묵가타 먹어야 되잖아요. แต่พอวันต่อไปก็ต้องไปกินหมูกระทะเลยใช่ไหมคะ 우리 먹는 거는 누가 먹지 말라고 해도 찾아갑니다. 찾아가서 먹어요. คือถึงแม้ใครจะมาบอกเราว่าอยากกินแต่เราก็ไปเสาะหาของกินใช่ไหมคะ 매일매일 먹어야 살아갈 수 있는 겁니다. 힘있게 살아갈 수 있는 거예요. ต้องกินทุกวันค่ะมันถึงจะมีเรี่ยวแรงดำเนินชีวิตได้ค่ะ 육신의 양식도 평생 먹어야 되는 것처럼 영의 양식인 말씀도 평생 먹어야 되는 겁니다. เช่นเดียวกับอาหารนะคะที่เราต้องกินตั้งแต่เกิดจนตาย เราก็ต้องกินอาหารฝ่ายจิตวิญญาณไปตลอดทั้งชีวิตเราเหมือนกันค่ะ 신명기 17장 19절 말씀입니다. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่17ข้อที่19ค่ะ 신명기 17장 19절 말씀 같이 읽겠습니다. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่17ข้อที่19เราจะอ่านด้วยกันนะคะ ให้มันอยู่กับเขาและให้เขาอ่านตลอดชีวิตของตน เพื่อเขาจะได้เรียนรู้ที่จะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของเขา โดยรักษาถ้อยคำทั้งสิ้นในธรรมบัญญัตินี้ และกฎเกณฑ์เหล่านี้ และทำตาม 평생에 자기 옆에 두고 읽어서라고 되어 있습니다. มีบันทึกไว้นะคะว่าให้มันอยู่กับเขาและให้เขาอ่านตลอดชีวิตของตน 일요일만 읽으라고요? ต้องให้อ่านแค่วันอาทิตย์เหรอคะ 어떻게 읽으라고요? บอกไว้ว่าต้องอ่านอย่างไรคะ 달러치 평생에 자기 옆에 두고 읽으라라고 말씀하십니다. บอกไว้ว่าให้อ่านตลอดชีวิตของตนค่ะ 이 육신의 밥도 매일매일 먹어야 되는 것처럼 영혼의 밥인 말씀도 매일매일 읽어야 됩니다. เช่นเดียวกับที่อาหารนะคะ เราก็ต้องกินทุกๆวัน เราก็ต้องอ่านพระวจนะทุกๆวันเช่นกันค่ะ 그리고 세 번째, 골고루 먹어야 됩니다. ประการที่3นะคะ ต้องกินอย่างสม่ำเสมอค่ะ 여러분 편식하면 어떻게 돼요? 편식 먹고 싶은 음식만 먹으면 어떻게 돼요? ทุกคนคะถ้าเลือกกินอาหารนะคะ จะเป็นอย่างไรคะ 이 몸이 약해지고 병에 걸릴 수 있는 겁니다. ร่างกายก็จะอ่อนแอแล้วก็อาจจะเกิดโรคได้ค่ะ 성경 말씀도 골고루 먹어야 됩니다. พระคัมภีร์ก็เหมือนกันค่ะ ต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกพระวจนะอย่างเสมอกันและอย่างสม่ำเสมอค่ะ 그런데 어떤 분은 보면 자기가 좋아하는 구절만 보고 자기가 좋아하는 성경만 그것만 보고 또 보고 하시는 분들이 있어요. แต่ว่าเคยมองดูแล้วนะคะ มีคนนะคะที่อ่านแค่เฉพาะพระวจนะข้อที่ตัวเองชอบเท่านั้นค่ะ 특정한 부분만 읽는 것이 아니라 성경 전체를 통독하는 것, 창세기부터 요한계시록까지 쭉 읽어가는 것이 필요합니다. อย่าอ่านเฉพาะอย่าอ่านเฉพาะพระคัมภีร์ข้อใดข้อหนึ่งบ่อยๆนะคะจำเป็นจะต้องอ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่มตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงนิวรณ์ค่ะ 그래야 잘못된 교리, 이단에 속지 않는 거예요. 잘못된 교리, 잘못된 가르침에 속지 않을 수 있습니다. ถ้าทำแบบนั้นนะคะ อาจจะถูกหลอกลวงด้วยพระวจนะที่แปลกปลอมได้ค่ะ 성경을 잘 아. 알고 있어야 속지 않을 수 있는 겁니다. ถ้าอ่านพระวจนะอย่างดีนะคะ เราจะไม่ถูกหลอกลวงจากคำสอนจากที่อื่นได้ค่ะ 그리고 네 번째는 대세김질을 잘해야 되는 거예요. ประการที่4นะคะ ต้องเคี้ยวให้ดีค่ะ 대세김질은 바로 묵상하는 거죠. การเคี้ยวให้ดีนะคะ ก็คือต้องใคร่ควรค่ะ 우리가 성경을 쭉쭉 읽어가는 골고루 먹어야 되는 통독만 있는 것이 아니라 성경을 자세히 보고 그리고 묵상하는 이 정독이 함께 필요한 것입니다. เมื่อเราอ่านอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกันแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาใคร่ควรด้วยค่ะ 그리고 다섯 번째, 바로 충분히 먹었다면, 말씀을 통독하고 정독했다면 이제 열심히 일하고 활동해야 됩니다. ถ้าเกิดเราได้รับสารอาหารที่เพียงพอแล้ว เราก็ต้องตั้งใจทำงานและประพฤติตามค่ะ 매일매일 먹고 또 먹고 움직이지 않으면 어떻게 돼요? ทุกคนคะถ้าเราเอาแต่กินอย่างเดียวไม่ขยับทำอะไรเลยจะเป็นอย่างไรคะ 살이 찌고 게으르게 됩니다. ก็จะน้ำหนักก็จะขึ้นแล้วก็เริ่มขี้เกียจค่ะ 먹기만 하고 움직이지 않으면 병이 생기는 거예요. คือถ้ากินแล้วไม่ทำอะไรเลยนะคะ ก็จะเกิดโรคค่ะ 이 성경을 읽기만 하고 하나님의 말씀대로 살아가지 않으면 남들을 이 사람은 어때? 이 사람은 어때? 판단만 하고 자기는 그렇게 살아가지 않는 겁니다. คือถ้าเอาแต่อ่านพระคัมภีร์นะคะ แต่ว่าไม่เดินตามทางพระวจนะอะค่ะ เราก็อาจจะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ค่ะ 이 읽기
듣기만 하고 말씀대로 살아가지 않으면 그것도 병이 걸리는 거예요. คือถ้าอ่านเฉยๆแล้วไม่ปฏิบัติตามอะค่ะก็จะเกิด 영적으로 교만한, 판단하는 그런 병이 생기는 겁니다. ทางจิตวิญญาณนะคะก็จะเกิดนิสัยอวดดีและวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นค่ะ 그래서 우리가 성경을 왜 배웁니까? 우리가 성경을 왜 읽습니까? 하나님 말씀대로 살아가기 위해서 배우는 거예요. ถ้าเราถามว่าทำไมเราต้องอ่านพระวจนะทำไมเราต้องปฏิบัติตามพระวจนะก็เป็นเพราะว่า 이 하나님 말씀대로 살아가기 위해서 배우는 겁니다. เราเรียนรู้นะคะเพื่อที่จะดำเนินชีวิตปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 자, 그러면요. 그 다음은 이 성경은 또 하나는요. 바로 이 만나가 의미하는 또 하나는 하나님 말씀 외에 예수님을 나타냅니다. สัญลักษณ์ของมานาอีกอย่างหนึ่งนะคะก็บ่งบอกว่าเป็นแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ค่ะ 여러분 하늘에서 내린 그 음식의 이름이 무엇이었는지 혹시 기억에 납니까? ทุกคนยังจำได้ไหมคะว่าอาหารที่ตกลงมาจากฟ้าสวรรค์ชื่อว่าอะไร 뭐였어요? ชื่อว่าอะไรคะ 만나, มานาค่ะ 마나죠. 여러분 이 뜻이 무엇입니까? ต้นคะมานานะคะมีความหมายว่าอะไรคะ 자, 그 뜻은요. 여기 보니까 니 아라이르. 자, 이게 뭐야? 이 뜻이에요. มานานะคะมีความหมายว่านี่อะไรหนอ 니 아라이너. 이것이 무엇이냐? What is this? 그것이 바로 만나라는 뜻입니다. มานานะคะมีความหมายว่านี่อะไรหนอ 이 전혀 이 땅에서는 보지 못했던 음식이죠. 이 세상에서 봤던 게 아니죠. 꾸루아이도 아니고 말라꺼도 아니고 카우도 아닙니다. 이 보지 못했던 음식이 하늘에서 내려왔어요. คือเป็นอาหารที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ไม่ใช่กล้วย ไม่ใช่มะละกอไม่ใช่ข้าว เป็นอาหารที่ตกลงมาจากฟ้าสวรรค์ค่ะ 그래서 니 아라이너 이게 뭐야? 이렇게 한 거예요. ก็เลยแปลว่านี่คืออะไรมันคืออะไรค่ะ 그런데 이 음식이 지금 어디서 내려왔는가 하니까 하늘에서 내려와서 사람들에게 살아갈 수 있도록 생명을 주고 있죠. 이 만나가 하늘에서 내렸습니다. 만나는 어디서 내렸어요? 하늘에서 내렸습니다. คือมานาค่ะตกลงมาจากท้องฟ้านะคะ ก็คือตกลงมาจากฟ้าสวรรค์ค่ะ 그리고 그 땅에 내려서 하늘에서 땅에 내려서 이 사람들이 살 수 있도록 생명을 줬죠. คือเป็นชีวิตที่ตกลงมาบนฟ้าสวรรค์ให้มนุษย์นะคะ สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ใช่ไหมคะ 예수님이 그렇다는 거예요. พระเยซูก็เหมือนกันค่ะ 예수님은 하늘에서 오셨습니다. พระเยซูก็เสด็จลงมาบนโลกนี้ค่ะ 그리고 예수님을 믿는 사람은 영원히 죽지 않는 생명을 주시는 겁니다. พระองค์นะคะเสด็จมาบนโลกนี้เพื่อให้จิตวิญญาณนะคะมีชีวิตขึ้นค่ะ 예수님 말씀하십니다. พระเยซูตรัสเอาไว้ค่ะว่า 예수께서 가라사대 내가 곧 생명의 떡이니라고 말씀하십니다. พระองค์ตรัสไว้ว่าพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิต 예수님 어디서 오셨어요? ทุกคนพระเยซูเสด็จมาจากไหนคะ 하늘에서 오셨잖아요. มาจากฟ้าสวรรค์ค่ะ 그리고 하늘에서 오셔서 예수님을 믿는 자들, 예수님을 먹는 자들, 바로 그들에게 영원히 죽지 않는 생명을 주시는 겁니다. คนที่กินพระเยซูคริสต์คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะ ก็จะมีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิต คนที่มาหาเราจะไม่หิว และคนที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลย 자, 내가 곧 생명의 떡이니 예수님을 먹는 자는 이제 영원히 살게 되는 겁니다. พระเยซูตรัสไว้ค่ะว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิต ใครที่กินพระเยซูอะค่ะก็จะมีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 예수님 믿지 않는 사람은 어떻게 됩니까? แล้วคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูจะเป็นอย่างไรคะ 영원한 생명을 얻어요, 못 얻어요? ได้รับชีวิตนิรันดร์ไหมคะ หรือว่าไม่ได้รับค่ะ 영원한 생명을 얻을 수 없는 겁니다. ไม่สามารถได้รับชีวิตนิรันดร์ได้ค่ะ 하늘에서 오신 생명의 떡이신 예수님, 그 예수님을 믿을 때만 천국에 갈 수 있는, 영원히 살 수 있는 사람이 되는 거예요. พระเยซูผู้เป็นอาหารแห่งชีวิตนะคะ ถ้าใครเชื่อในพระองค์ ก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์ค่ะ 자, 예수님이요, 이 땅에 생명의 떡으로 오셨습니다.
พระเยซูนะคะเสด็จมาบนโลกนี้เป็นอาหารแห่งชีวิตค่ะ 예수님이 태어나신 동네 이름 혹시 아세요? ทุกคนรู้สถานที่ที่พระเยซูประสูติไหมคะ 어딜까요? ที่ไหนคะ 어디예요? ที่ไหนคะ 어휴, 다 아시네요. รู้หมดเลยใช่ไหมคะ 화면에 나왔으니까 เพราะว่าออกมาที่หน้าจอค่ะ 읽기만 하면 되죠? แค่อ่านเฉยๆก็ได้ใช่ไหมคะ 여러분, 이 베들레헴의 뜻이 무엇입니까? ทุกคนคะเบธเลเฮมมีความหมายว่าอะไรรู้ไหมคะ 빵집입니다. บ้านแห่งอาหารค่ะ 바로 떡집. 예수님께서 생명의 떡 대신 예수님께서 태어났던 그 장소가 바로 베들레헴 떡집이었던 거예요. เบธเลเฮมนะคะ เป็นที่ที่พระเยซูประสูติมาและมีความหมายว่าบ้านแห่งอาหารค่ะ 여러분, 우리 애굽 사람들, 이스라엘을 쫓아왔던 그 애굽 사람들은요, 이 만나를 먹어본 적이 없습니다. 천국에 못 가는 거예요. ชาวอียิปต์ที่ติดตามชาวอิสราเอลมานะคะ พวกเขานะคะไม่สามารถกินมานาได้ นั่นก็คือเขาไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 지금도 마찬가지예요. 지금도 예수님을 먹지 않으면, 예수님을 믿지 않으면 그 애굽 사람들처럼 이 천국에 갈 수 없는 겁니다. ในยุคสมัยนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใครที่ไม่กินพระเยซู ใครที่ไม่เชื่อพระเยซูก็ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 이 애굽 사람들은 하나님을 믿지 않고 끝까지 하나님을 대적하고 하나님의 말씀을 거역하고 이스라엘 백성들을 죽이려고 쫓아왔었잖아요. คือชาวอียิปต์อะค่ะ ต่อต้านพระวจนะของพระเจ้าฝ่าฝืนพระวจนะของพระเจ้า ก็เลยไล่ล่าตามชาวอิสราเอลมาใช่ไหมคะ 그래서 말씀을 너무너무 잘 들어야 되니까요. 옛날 청교도들은 하나님의 말씀이 전해질 때 이런 구호를 외쳤답니다. คือเมื่อสมัยก่อนนะคะ ในสถานที่ที่มีประกาศพระวจนะของพระเจ้านะคะ จะมีการตะโกนคำขวัญแบบนี้ค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 졸면 ถ้าง่วง 죽는다. จะตาย 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 졸면 ถ้าง่วง 지옥 간다. ตกนรก 여러분, 생명 대신 예수님, 말씀 대신 예수님을요, 이 시간 잘 먹어야 되는데, 졸면 예수님을 믿을 수 없잖아요. พระเยซูนะคะผู้เป็นอาหารแห่งชีวิตถ้าเราง่วงนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อพระองค์หรือไม่สามารถกินพระวจนะของพระองค์ได้ใช่ไหมคะ 여러분, 이 만나는요, 이 만나를 살펴보면은 예수님을 더 잘 알 수가 있습니다. ทุกคนคะถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับมานาดีๆนะคะ เราจะรู้เกี่ยวกับพระเยซูมากยิ่งขึ้นค่ะ 여러분, 성경에 보니까 이 만나는 작고 둥글며 서리같이 세미한 것이라고 기록되어 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะ มีบอกไว้ว่าลักษณะของมานานะคะ มีเกล็ดบางละเอียดเหมือนน้ำแข็งค่ะ 이 작고요, 둥급니다. เล็กแล้วก็กลมค่ะ 가시 같다라고 되어 있어요. มีบอกไว้ว่าเหมือนเมล็ดผักชีค่ะ 여러분, 이 얼음 큰 거 꿀꺽 삼킬 수 있어요? 이 얼음 큰 거 먹기 힘들죠? คือน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆอะค่ะ เราเอาเข้าปากกินยากใช่ไหมคะ 그래서 큰 거 먹기 힘드니까 어떤 분들은 이렇게 쿵쿵쿵쿵 부셔서 먹잖아요. เพราะว่ามันกินยากก็เลยต้องเอาน้ำแข็งไปทุบๆใช่ไหมคะ 약 먹을 때 약 알이 크면은 삼킬 수가 없죠. 약 와. ยามันเม็ดใหญ่ใช่ไหมคะ ก็ต้องเอาไปหักครึ่งใช่ไหมคะ 먹으려면 어떻게 해야 돼요? 이 큰 거는 빤빤빤 해서 먹어야 되죠? คือถ้าใครกินเม็ดใหญ่ไม่ได้ก็ต้องเอาไปบดไปทุบใช่ไหมคะ 하나님께서는 남녀노소 나이가 많든 나이가 적든 어른이든 아이든 상관없이 다 먹을 수 있도록 작게 만나를 작게 내려주신 거예요. พระเจ้านะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่าเป็นวัยชรานะคะ เพื่อที่จะสามารถให้กินมานานี้ได้นะคะ พระองค์ก็ทรงประทานมาให้มีขนาดเล็กๆค่ะ 이게 무슨 뜻입니까? อันนี้มีความหมายว่าอะไรคะ 예수님을 믿는 것은요, 나이가 많아도 믿을 수 있어요. 나이가 적어도 믿을 수 있습니다. 누구나 믿을 수 있도록 하나님이 예수님을 누구나 믿을 수 있도록 쉽게 믿을 수 있도록 해 놓으셨다는 거예요. พระเยซูนะคะ ก็เสด็จมาในแบบที่ทุกคนยอมรับได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนชราก็สามารถที่จะเชื่อได้ คนเล็กคนเด็กคนน้อยก็สามารถที่จะเชื่อได้ค่ะ 이 작은 이렇게 동글게 진주같이 생겼고 땅 위에 눈이 쌓인 것처럼 이렇게 하얗게 쌓였습니다. ก็คือเป็นเหมือนเป็นเม็ดเล็กๆเป็นเหมือนเมล็ดผักชี เป็นเหมือนยางไม้ตะคร้
เป็นเกล็ด 맛은 어땠을까요? คิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงคะ 맛은 꿀과자 같았습니다. หวานเหมือนน้ำผึ้งค่ะ 여기 분들 단 거 좋아하시죠? ตรงนี้มีใครชอบรสหวานไหมคะ 어떤 분들은 밥 먹을 때 보니까 꿀을 이렇게 넣어가지고 설탕을 이렇게 탁탁탁 넣어가지고 완하게 먹죠. 남을 손가락질하지 말고 자기 자신을 봐야죠. คือบางคนนะคะ เวลากินอาหารนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลบางทีก็เอาน้ำผึ้งนะคะไปใส่ขนมปังนี้ใช่ไหมคะ 이 성경에 보니까요, 이 만나는요, 꿀 섞은 과자 같더라라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะ มีบันทึกไว้ว่ามานานะคะ มีรสเหมือนขนมแผ่นผสมน้ำผึ้งค่ะ 그러니까요, 이 만나는 달았는데, 그런데 이 모든 영양소가 하나님이 내려주신 거니까 이 모든 영양소가 잘 들어 있었습니다. คือมานานะคะ มีความหวานก็จริง แต่ว่าเป็นเพราะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้นะคะ สารอาหารนะคะ ก็จะครบถ้วนค่ะ 여러분, 이 만나가 달았던 것처럼 하나님의 말씀은 달고 꿀 같다는 겁니다. ทุกคนคะ เช่นเดียวกับที่มานามีรสหวานนะคะพระชนะของพระองค์ก็หวานกว่าค่ะ 주의 말씀의 맛이 내게 어찌 그리 단지요? 내 입에 꿀보다 더하니이다. พระดำรัสของพระองค์นั้นข้าพระองค์ชิมแล้วหวานจริงๆ หวานกว่าน้ำผึ้งเมื่อถึงปากข้าพระองค์ 말씀이 진짜 달다고요? ทุกคนคะบอกไว้ว่าพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าหวานกว่าน้ำผึ้งใช่ไหมคะ 잘 모르겠죠? ทุกคนไม่รู้มาก่อนใช่ไหมคะ 안 먹어보니까. เพราะว่าไม่เคยกินค่ะ 렁침도, ลองชิมดู 렁침도 ลองชิมดู 먹어보세요. ลองทานดูค่ะ 그러면요, 얼마나 맛있는지 알게 됩니다. จะได้รู้นะคะว่ามันอร่อยแค่ไหนค่ะ 그리고 이 만나가 내린 것은 하늘에서 내린 것처럼 예수님은 하늘에서 이 땅에 오신 것을 나타냅니다. เหมือนกับที่มานานะคะ ตกลงมาจากฟ้าสวรรค์ทำให้เห็นถึงเป็นแบบอย่างในตอนที่พระเยซูนะคะ เสด็จลงมาจากฟ้าสวรรค์ค่ะ 만나가 육신의 생명을 주는 것처럼 이 예수님은 바로 우리에게 생명을 주시려고 이 땅에 오신 거예요. เช่นเดียวกับที่มานานะคะ ตกลงมาบนนี้เพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อพระเยซูก็เสด็จมาบนโลกนี้เพื่อมอบชีวิตให้แก่เราค่ะ 여러분 만나 얼마였어요? 이 만나 먹을 때 얼마 내야 돼요, 하나님한테? คือตอนที่กินมานาค่ะ จะต้องจ่ายเท่าไหร่ให้แก่พระเจ้าค่ะ 프리, ฟรีค่ะ 프리였습니다. 예수님도 만나처럼요, 우리에게 공짜로 선물로 주신 거예요. พระเยซูก็เหมือนกันค่ะ พระองค์ทรงประทานให้เราฟรีเป็นของขวัญค่ะ 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า 여러분 구원받고 하나님의 자녀가 되는 것은 돈 내야지 되는 게 아니에요. โทษคะการได้รับความรอดและกลายเป็นบุตรของพระเจ้า ไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินค่ะ 여러분 선물 받을 때 얼마 내야 돼요? โทษคะในตอนที่เราได้ของขวัญนะคะ เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่คะ 능러이바? 100 บาท 할러이바? 500 บาท 선물은 얼마입니까? ของขวัญนะคะ ของประทานนะคะ มันเท่าไหร่คะมันราคาเท่าไหร่คะ 프리. ฟรี 여러분 하나님의 자녀가 되는 것 거듭나는 것은요 프리입니다. และการเป็นบุตรของพระเจ้าและการบังเกิดใหม่นะคะ ก็เป็นของฟรีเหมือนกันค่ะ 헌금 많이 해야지 하나님의 자녀가 되는 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าจะต้องถวายทรัพย์มากๆนะคะ ถึงจะกลายเป็นบุตรของพระเจ้า 교회를 많이 나와야지 이 거듭나는 게 아닙니다. และการที่มาโบสถ์บ่อยๆ แล้วถึงจะเกิดใหม่ไม่ใช่ค่ะ 기도 많이 해야지 거듭나는 게 아니에요. แล้วก็การอธิษฐานนะคะ ถึงจะบังเกิดใหม่ได้ก็ไม่ใช่ค่ะ 찬양 잘해야지 거듭나는 게 아닙니다. แล้วก็จะต้องร้องเพลงสรรเสริญเพราะๆเก่งๆนะคะ ถึงจะได้รับความรอดก็ไม่ใช่ค่ะ 이 예수님에 관한 말씀을 잘 듣고 믿을 때 그 믿음으로 거듭나는 겁니다. ในตอนที่ตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้าและเชื่อในพระวจนะของพระองค์นะคะ นั่นคือเราถึงจะได้รับความรอดค่ะ 그리고 만나는 멀리 내리지 않았어요. และมานานะคะ ไม่ได้ตกลงมา ไม่ได้ตกไปไกลจากที่อยู่ค่ะ 어디 내렸어요? ตกลงมาที่ไหนคะ 이슬이 요 아침에는 진 사면 이스라엘 백성들이 살고 있는 그 진
바로 이스라엘들이 살고 있는 그곳에 내린 겁니다. ในเวลาเช้านะคะก็จะมีมานานะคะตกลงมารอบๆเต็นท์ที่ชาวอิสราเอลอาศัยอยู่ค่ะ 여러분, 예수님 믿는 건 어려운 게 아니에요. ทุกคนคะและการเชื่อในพระเยซูนะคะก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ 우리도 옆에 주변을 보면 교회 다니는 사람들 너무 많잖아요. คือพอเรามองดูรอบๆตัวเราอะค่ะก็มีคนที่เข้าโบสถ์เยอะใช่ไหมคะ 하나님은 우리에게 생명 주시기 위해서 우리가 마음만 먹으면 언제든지 예수님을 믿고 예수님을 먹고 천국 갈 수 있도록 해주신 겁니다. คือพระเจ้านะคะทรงประทานพระเยซูมาให้ ไม่ว่าเราคือมาให้เราสามารถที่จะกินและเชื่อพระองค์ได้ไม่ว่าตอนไหนก็ตามค่ะ 그런데요, 아무나 예수님을 믿을 수 있는 건 아닙니다. แต่ไม่ใช่ว่า 아무나 이 만나를 먹을 수 있는 게 아니에요. 아무나 예수님을 믿을 수 있는 게 아닙니다. คือไม่ใช่ว่าใครก็จะกินมานาได้หรือว่าได้ค่ะ 아무나 먹는 게 아니에요. 이런 사람만이 먹을 수 있어요. คือไม่ใช่ว่าใครจะกินได้นะคะ จะต้องเป็นคนแบบนี้ค่ะถึงจะกินได้ 처음에 필요성을 느껴야 돼요. 아, 나도 예수 믿고 싶다. 나도 예수님 알고 싶다. 나 나가서 만나를 가져와야겠다. 이런 사람이 예수님을 만날 수 있게 되는 겁니다. อย่างแรกนะคะ ต้องรู้สึกถึงความจำเป็นค่ะ ต้องมีความอยากที่จะไปเก็บมานามากินค่ะ 두 번째는요. การที่สองค่ะ 여러분, 만나를 거둘 때는 이 허리를, 몸을 구부려야 되는 겁니다. ในตอนที่จะเก็บมานานะคะ จะต้องก้มตัวลงเก็บค่ะ 여러분, 만나는 식탁 위에 내린 게 아니었어요. ทุกคนคะมานานะคะ ไม่ได้ตกลงมาบนโต๊ะค่ะ 이 만나는요, 땅에 내렸습니다. ตกลงมาบนพื้นค่ะ 그래서요, 허리를 굽혀야 되는 겁니다. จะต้องก้มลงไปหยิบขึ้นมาค่ะ 하나님 말씀 앞에 겸손해야지. 하나님 말씀 앞에서 이 하나님 말씀을 판단하려는 마음으로 들으면 이 하나님의 말씀을 들을 수가 없어요. 믿을 수가 없는 거예요. เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างยิ่งต่อพระวจนะของพระเจ้าค่ะ ถ้าเรามีแต่ความวิพากษ์วิจารณ์มีแต่ความอดดีนะคะ เราไม่สามารถที่จะกินพระวจนะของพระเจ้าได้เป็นอย่างดีค่ะ 진실로 그는 거만한 자를 비웃으시며 겸손한 자에게 은혜를 베푸시나니. พระองค์ทรงเยาะเย้ยคนที่ชอบเยาะเย้ยแต่พระองค์ประทานพระคุณแก่คนถ่อมตัว 이 겸손할 때, 허리를 굽힐 때 바로 이 하나님의 말씀을 믿을 수 있고 예수님을 믿을 수 있으며 은혜를 받을 수 있는 겁니다. ในตอนที่เราถ่อมตัวนะคะ เราถึงจะสามารถได้รับพระวจนะของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้าได้ค่ะ 그리고 세 번째는요. 이 다른 사람들한테 먹어봐 하는 것도 좋지만 자기가 먼저 먹어야 돼요. คือถึงแม้ว่าการที่เราจะบอกคนอื่นว่าต้องกินนะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเราต้องกินก่อนค่ะ 자기는 아직 예수님을 믿지도 못해요. 믿고 싶은데 어쩔 때는 천국 갈 것 같고 어쩔 때는 지옥 갈 것 같고 안 믿어지죠. คือ 자기가 먼저 믿어야 됩니다. 믿고 싶은데 안 믿어지는 거예요. คือตัวเองนะคะจะต้องเชื่อก่อน คืออยากจะเชื่อนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เชื่อค่ะ 어쩔 때는 믿는 것 같고 어쩔 때는 못 믿는 것 같고 บางครั้งก็ดูเหมือนจะเชื่อแล้ว บางครั้งก็ดูเหมือนยังไม่เชื่อค่ะ 어쩔 때는 천국 갈 것 같고 어쩔 때는 지옥 갈 것 같고 บางครั้งก็ดูเหมือนว่าจะได้ขึ้นสวรรค์แล้ว บางครั้งก็ดูเหมือนตัวเองจะตกนรก 자기가 먼저 믿어야 돼요. คือก่อนอื่นนะคะ ตัวเองต้องเชื่อก่อนค่ะ 남한테 예수 믿으세요 하기 전에 자신이 먼저 예수를 믿어야 되는 겁니다. ก่อนที่จะไปบอกคนอื่นให้เชื่อพระเยซูอะค่ะ ตัวเองนะคะต้องเชื่อก่อนค่ะ 자, 따라합니다. ตัวพูดตามนะคะ 졸면 ถ้าง่วง 죽는다. ตกนรก 어, จะตาย 예, 졸면 안 돼요. ง่วงไม่ได้นะคะ 여러분, 그리고요. 이 만나는 언제 내렸죠? ทุกคนคะมานาตกลงมาตอนไหนนะคะ 아침 일찍 내렸습니다. ในตอนเช้าค่ะ 그래서요. 우리가 이 아침마다 하루가 시작할 때 하나님을 만나야 되는 거예요. ดังนั้นนะคะ ในทุกเช้านะคะ เราจะต้องพบกับพระเจ้าก่อนค่ะ 시간이 조금 더 지나면 이 만나가 없어졌습니다. คือถ้าตอนเช้าผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ก็จะไม่พบกับมานาเลยค่ะ 여러분, 우리가 전도하는 것을요. 미루면 안 됩니다. เรานะคะจะผลัดวันประกันพรุ่งในการประกาศไม่ได้ค่ะ 여러분, 지난주에요. 이 젊은 분이 말라리아에 걸려서 돌아가셨다는 이야기를 들었습니다. เมื่อ
เมื่อ 아티틸레요. อาทิตย์ที่แล้วค่ะ ได้ยินเรื่องมาว่ามีคนหนึ่งนะคะ ติดโรคมาลาเรียเสียชีวิตค่ะ 이 나이가 이제 20몇 살밖에 안 됐어요. 너무너무 젊습니다. คืออายุนะคะเพิ่ง20ปลายๆเองค่ะ ยังหนุ่มยังวัยเยาว์อยู่ค่ะ 그분이 그때 돌아가실 줄 어떻게 알았어요? คือใครจะไปรู้เขาว่าคนนั้นนะคะจะเสียชีวิตลง 그분은 예수님을 알지 못하고 하나님 앞에 간 겁니다. คือเขายังไม่รู้จักกับพระเยซูค่ะ 여러분, 전도하는 것을 미뤄도 될까요? ต้นคะเราจะผัดวันประกันพรุ่งในการประกาศได้ไหมคะ 여러분, 전도하는 것뿐만이 아니라 자기가 예수님을 믿는 것, 자기가 예수님을 믿는 것도 미뤄서는 안 됩니다. คือไม่ใช่แค่ว่าผัดวันประกันพรุ่งในการประกาศอย่างเดียวนะคะ เราจะผัดวันประกันพรุ่งในการเชื่อพระเยซูไม่ได้ค่ะ 시간이 지나면 없어지는 거예요. 기회가 항상 있는 게 아닙니다. คือถ้าเวลาผ่านไปนะคะ โอกาสมันก็จะมีวันหมดลงค่ะ ไม่ได้มีไปตลอดค่ะ 죽으면은요, 천국 갈 수 있는 기회가 없어지는 거예요. ถ้าเสียชีวิตแล้วนะคะ จะไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นสวรรค์แล้วค่ะ 살아 있을 때 예수를 믿어야 되며 그분이 살아 계실 때 그분에게 예수님을 전해야 되는 겁니다. ในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อะค่ะ เราจะต้องประกาศข่าวประเสริฐให้แก่เขาค่ะ 여러분, 이 만나가 내렸던 그 흔적이 지금도 그대로 남아 있어요. ในตอนหลักฐานร่องรอยของตอนที่มานาตกลงมานะคะ ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ 이스라엘 백성이 홍해 바다를 건넜던 바로 그 장소죠. คืออันนี้เป็นสถานที่ที่ชาวอิสราเอลนะคะ ข้ามไปค่ะ 그리고 이스라엘 백성들이 걸어갔던 이 광야에 가보면 이스라엘 백성들이 이 광야에 있었던 흔적이 증거가 그대로 남아 있습니다. คือในสถานที่ที่ชาวอิสราเอลเดินผ่านทางถิ่นทุรกันดารไปค่ะ ยังมีหลักฐานมากมายหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันค่ะ 그런 내용들을요, 이 신이 남긴 증거다, 사인이다, 시그니처다 해가지고요, 그 내용들을 모아서 책도 이렇게 만들어졌습니다. คือมีหนังสือนะคะ รวบรวมเกี่ยวกับหลักฐานในถิ่นทุรกันดารเอาไว้ค่ะ 이 틴투라칸단 광야에 가면 이스라엘이 그곳에서 진치고 이스라엘을 상징하는 그 일곱 촛대가의 모습이요, 그대로 이 바위에 새겨져 있습니다. คือหลักฐานตอนที่เป็นอุปกรณ์ที่ชาวอิสราเอลใช้ในสมัยนั้นนะคะ ยังมีร่องรอยหลงเหลืออยู่ค่ะ 이곳에 요즘에 많은 사람들이 가서 이 흔적들을 살펴보고 있어요. ในตอนนี้นะคะ ก็ยังมีคนนะคะ ไปสำรวจดูหลักฐานค่ะ 이스라엘 백성들이 살았던 그 흔적들이 남아 있습니다. ร่องรอยหลักฐานนะคะ ยังหลงเหลืออยู่จนถึงตอนนี้ค่ะ 만나를 갈아먹었던 그 맷돌 같은 그런 흔적들이 여러 곳에 남아 있어요. หินที่มีร่องรอยของการทุบมานานะคะ ก็ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ 여러분, 성경은 전설이나 소설이 아닙니다. ทุกคนคะพระคัมภีร์นะคะ ไม่ใช่นิยายหรือว่าเรื่องเล่าค่ะ 여러분도 이 사람들처럼 가서 보세요. ทุกคนลองไปดูเหมือนกับผู้หญิงคนนี้สิค่ะ 가서 믿음 있는 사람이 돼야지 믿음 없는 사람으로 살다가 죽으면 안 돼요. ถ้าไปแล้วนะคะ ก็ต้องใช้ชีวิตให้เหมือนกับผู้เชื่อค่ะ จะใช้ชีวิตเหมือนกับคนไม่เชื่อไม่ได้ค่ะ 그리고요, 이 르비딤에서 바위를 쳐서 물이 나왔다고 했는데요. แล้วก็บอกไว้ว่าในศิลานะคะ เมื่อตีแล้วก็จะมีน้ำไหลออกมาค่ะ 근데 그곳에 가면은요, 정말 모세가 쳤던 그 바위가 그대로 남아 있습니다. ศิลานั้นนะคะ ก็ยังหลงเหลืออยู่จนถึงตอนนี้ค่ะ 여러분 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 우리 한 가지 말씀만 읽고 마치도록 하겠습니다. เราจะอ่านอีกหนึ่งพระชนะอีกหนึ่งข้อนะคะ 자, 데살로니가전서 5장 18절 말씀입니다. เทสาโลนิกาหนึ่งเทสาโลนิกาบทที่5ข้อที่18ค่ะ 같이 읽겠습니다. เราอ่านด้วยกันนะคะ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ 여러분, 이스라엘 백성들이 광야에 있을 때 만나값 얼마였어요? ทุกคนคะในชาวอิสราเอลที่ได้กินมานาค่ะ พวกเขาจ่าย
ค่ามานาไปเท่าไหร่คะ 우리 ปีค่ะ 물값은 얼마였어요? จ่ายค่าน้ำไปเท่าไหร่คะ 우리 그리고 밤에 따뜻하게 해줬던 그 따뜻하게 해준 난방비, 따뜻하게 해준 그 난방비는 얼마였습니까? เสาเพลิงที่ทำให้อุ่นนะคะ พวกเขาจ่ายเงินไปเท่าไหร่คะ 우리 이스라엘 백성들을 인도해줬던 그 내비게이션, 이스라엘 백성들을 인도했던 그들의 길을 인도했던 그 내비게이션 비용은 얼마였어요? และการนำทางชาวอิสราเอลในตอนนั้นนะคะ พวกเขาจ่ายค่านำทางไปเท่าไหร่คะ 우리 하나님께서는 우리에게 모든 것을 공짜로 주세요. พระเจ้านะคะ ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้เราอย่างฟรีๆค่ะ 우리는 그것을 바라볼 때 범사에 감사할 수 있는 겁니다. เมื่อเราเห็นแบบนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะขอบคุณพระองค์ได้ค่ะ 하나님이 함께 하심을 보지 않고 광야만 보는 사람은 불평하고 원망하는 거예요. ส่วนคนที่ไม่มองดูที่พระเจ้าและมองดูที่ถิ่นทุรกันดารนะคะ ก็จะบ่นต่อว่าพระเจ้าค่ะ 그런데 하나님이 함께 계신다, 하나님의 인도함을 아는 사람들은요, 범사에 감사할 수 있는 겁니다. แต่ว่าคนที่รู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขาและประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา เขาก็สามารถที่จะมีจิตใจที่ขอบคุณได้ค่ะ 우리가 늘 함께 하시는 하나님께 감사하는 하루하루가 되셨으면 좋겠습니다. อยากให้เราทุกคนนะคะ มีความขอบคุณพระเจ้าในทุกๆวันค่ะ